บนโซเชียลแชร์ว่าเมื่อเลือดกำเดาไหลห้ามเงยหน้าเพราะเป็นวิธีที่ผิดพร้อมแชร์วิธีห้ามเลือดกำเดาที่ถูกต้องคือบีบจมูกนั่งตรงก้มหน้าและอ้าปากหายใจชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับเลือดกำเดาไหลห้ามเงยหน้าจริงไหมครับจริงค่ะห้ามเงยหน้าปกติแล้วเวลาเลือดกำเดาไหลเนี่ยวิธีที่ควรทำปฐมพยาบาลเองเบื้องต้นเนี่ยก็คือให้นั่งหลังตรงหรือว่าอาจจะค้อมตัวมาข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็ก้มหน้านิดหน่อยแล้วก็บีบที่ปลายจมูกก็เพื่อไม่ต้องการให้เลือดที่ออกจากจมูกไหลลงไปในคอแล้วก็ไหลลงไปในปอดซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสำลักถ้าเกิดลงไปในกระเพาะเนี่ยก็จะทำให้อาเจียนแต่ก็ดูเหมือนว่าการเงยหน้าจะช่วยให้เลือดกำเดาหยุดได้นะครับอันนี้ไม่จริงนะคะคือปกติเลือดกำเดามันจะอยู่ตำแหน่งที่จมูกซึ่งสูงกว่าระดับหัวใจอยู่แล้วถ้าเราแค่นั่งหลังตรงเนี่ยก็คือจะเป็นการที่ทำให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยช่วยให้เลือดหยุดเองได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องเงยหน้าเลยคือการเงยหน้าเนี่ยจะเป็นการทำให้เลือดเนี่ยยิ่งไหลเข้าไปในปอดและยิ่งไหลเข้าไปในกระเพาะมากขึ้นคุณหมอจึงสาธิตวิธีห้ามเลือดกำเดาที่ถูกต้องให้ดูแบบนี้ครับคือนั่งหลังตรงนะคะก้มศีรษะเล็กน้อยใช้ปลายนิ้วของนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยค่ะบีบตรงบริเวณปลายจมูกบีบให้แน่นตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เลือดออกได้มากที่สุดอยู่แล้วแล้วเราก็อ้าปากหายใจทำประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็คลายออกถ้าไม่หยุดไหลเนี่ยให้ทำซ้ำถ้าอีก1 รอบแล้วก็ยังไม่หยุดไหลเนี่ยก็เป็นภาวะที่ต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วถือว่าเป็นภาวะเร่งด่วนแล้วซึ่งวิธีแบบนี้ก็เหมือนกับการห้ามเลือดแผลที่ผิวหนังนั่นเองเป็นกระบวนการเดียวกันก็คือเพรสเชอร์ก็เหมือนเวลาเราเจอเลือดออกที่เป็นแผลภายนอกเราก็ใช้แรงกดเป็นการห้ามเลือดอย่างนึงและที่เขาบอกให้ประคบเย็นที่จมูกก็ช่วยได้ละครับช่วยค่ะอันนี้จริงก็เนื่องจากว่าบริเวณโพรงจมูกเรามีหลอดเลือดเยอะมากก็ถ้าเกิดว่ามีการขยายตัวของหลอดเลือดก็จะยิ่งออกเยอะในทางกลับกันถ้ามีการหดตัวของหลอดเลือดก็จะทำให้เลือดหยุดง่ายขึ้นการที่ความเย็นเนี่ยเข้าไปบริเวณนี้ก็จะทำให้บริเวณของหลอดเลือดมันหดตัวแล้วจริงๆเลือดกำเดาไหลนี่มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างครับสาเหตุหลักๆอยู่2 อย่างคือสาเหตุจากตัวจมูกเองนะคะตัวจมูกเองก็ยังแบ่งออกเป็นตัวในจมูกกับหลังโพรงจมูกแล้วก็สาเหตุอื่นๆพูดถึงสาเหตุของตัวจมูกกับในโพรงจมูกอันแรกเลยก็จะเป็นสาเหตุของการบาดเจ็บหรือว่าการระคายเคืองก็เช่นการแคะแกะเกาขยี้จมูกแรงๆหรือว่าอาจจะเกิดจากการวิพากษ์บางอย่างเช่นสันจมูกคดอันต่อมาก็คืออาจจะเป็นพวกการติดเชื้อหรือการอักเสบซึ่งก็เจอบ่อยในคนไข้ที่เป็นพวกหวัดหรือพวกไซนัสอักเสบหรือว่าคนที่มีภูมิแพ้แล้วก็เกิดการอักเสบบ่อยๆพวกนี้ก็ทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยเปราะบางแล้วก็แตกง่ายอันต่อมาก็คือเป็นพวกกลุ่มเนื้องอกอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกกลุ่มที่หลอดเลือดผิดปกติส่วนใหญ่จะเจอที่หลังโพรงจมูกซึ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้เลือดออกเยอะส่วนสาเหตุอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับในจมูกก็เช่นความดันโลหิตสูงก็จะมีหลอดเลือดเปราะบางแตกง่ายหรือว่าอาจจะเป็นการทานยาบางอย่างหรือว่าอาจจะไม่ทราบสาเหตุเลยก็เจอได้บ้างมีหลายสาเหตุแบบนี้วิธีบีบจมูกห้ามเลือดจะใช้ได้ผลทั้งหมดหรือเปล่าครับคือมันจะมีที่จะเป็นจุดที่เลือดออกได้ง่ายเนี่ย2 จุดคือจุดทางด้านหน้าของผนังกั้นจมูกกับตรงบริเวณด้านหลังโพรงจมูกประมาณ 90% ของคนไข้เลือดกำเดาไหลเนี่ยจะมาจากด้านหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบีบจมูกมันก็เลยทำให้เราไปกดจุดที่เลือดออกเยอะที่สุดเพราะนั้นประมาณ 90% เมื่อเรากดตรงบริเวณนั้นมันก็จะมีการหยุดไหลได้แต่ต้องบอกก่อนว่าบริเวณหลังโพรงจมูกเนี่ยไม่ได้เกิดเยอะก็คือเกิดประมาณแค่สัก 10% ของคนไข้เลือดกำเดาไหลก็คือถ้าเกิดกด 5-10 นาทีในรอบที่1แล้วทำซ้ำรอบที่2ไม่หยุดเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะไม่ใช่ตรงข้างหน้าละหรือถ้าเป็นตรงข้างหน้าก็คืออาจจะมีแผลที่ลึกเกินกว่าที่จะกดแล้วหยุดอันนี้เนี่ยต้องมาพบแพทย์ก็เป็นการคัดกรองอย่างหนึ่งว่าเป็นเลือดกำเดาไหลที่รุนแรงหรือเปล่าคุณหมอจึงมีข้อแนะนำแบบนี้ครับเมื่อไหร่ที่มีเลือดกำเดาไหลเนี่ยค่ะก็ต้องหาสาเหตุเราไม่สามารถบอกได้จากภายนอกจำเป็นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแต่สรุปแล้ววิธีห้ามเลือดกำเดาไหลแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับจริงและแชร์ต่อได้ค่ะบรรเทาอาการเจ็บป่วยอย่างปลอดภัยด้วยการปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ